สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับคุณครูยะในวิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูยะจะพานักเรียนไปรู้จักกับคำที่มีความหมายตรงข้ามกันคำที่มีความหมายตรงข้ามกันหมายถึงคำที่มีความหมายขัดแย้งกันและก็เป็นคำที่มีความหมายต่างกันอย่างชัดเจนซึ่งคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนักเรียนจะใช้คำว่าไม่คำนี้จะใช้ไม่ได้นะคะคำว่าไม่จะใช้ในการเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันไม่ได้มาดูตัวอย่างคำกันนะคะคำแรกคือคำว่ามืดคำว่ามืดจะตรงข้ามกับคำว่าสว่างคำว่าสะอาดตรงข้ามกับคำว่าสกปรกคำว่าเปิดตรงข้ามกับคำว่าปิดคำว่ากลางวันตรงข้ามกับคำว่ากลางคืนคำว่าสุขคำว่าสุขในที่นี้หมายถึงความสุขความสุขจะตรงข้ามกับทุกข์คำว่าร้อนตรงข้ามกับคำว่าหนาวคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนอกเหนือจากคำที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วยังมีคำอีกมากมายเลยที่นักเรียนควรรู้เกี่ยวกับคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนักเรียนมาอ่านคำพร้อมกับคุณครูนะคะเปียกตรงข้ามกับแห้งมาตรงข้ามกับไปซิดตรงข้ามกับอาจารย์เศรษฐีตรงข้ามกับยาจกสรรเสริญตรงข้ามกับนินทาตกลงตรงข้ามกับปฏิเสธสูงตรงข้ามกับต่ำสวมหรือใส่ตรงข้ามกับถอดสุจริตตรงข้ามกับทุจริตสวยตรงข้ามกับขี้เหร่เมื่อนักเรียนพอคุ้นและก็เข้าใจเกี่ยวกับคำที่มีความหมายตรงข้ามกันแล้วต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะมาดูแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะแบบฝึกหัดของคุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่ครูกำหนดให้อ่านพร้อมกับคุณครูนะคะอ้วนน้อยสว่างสวยแคบดึงหนักป้านดูคำแล้วไม่ยากใช่ไหมคะตั้งใจทำนะคะและก็อย่าลืมงานทำให้สะอาดเรียบร้อยอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเสร็จแล้วส่งงานกับคุณครูทางไหนคะทางไลน์ส่วนตัวนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสู้ๆค่ะ